คนรู้กันไหมในอเมริกาเนี่ยมีโครงการล้างสมองมนุษย์ด้วยค่ะสวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะเวลาที่เราดูหนังดูซีรีส์ดูการ์ตูนของสหรัฐอเมริกานะสังเกตไหมพล็อตเรื่องนึงที่มีบ่อยมากเลยคือพล็อตแบบล้างสมองอะเช่นแบบการ์ตูนสมัยก่อนก็จะมีใช่ไหมคนนั่งอยู่หน้าทีวีแล้วทีวีก็เป็นจอขาวดำเป็นจอหมุนแล้วมีเสียงพูดออกมาคนก็เชื่อไปหมดโดนล้างสมองเรียบร้อยหรือบางทีเราก็จะเจอแบบที่เอาเหรียญมาปึ้งตึงสะกดจิตแล้วคนก็จะแบบเบลอหลับไปแล้วทำตามสิ่งที่คนสะกดจิตพูดหรือบางทีเราก็จะเจอพล็อตจากซีรีส์จากอะไรสมัยใหม่ๆที่เดี๋ยวก็มีการล้างสมองเปลี่ยนความคิดคนนู่นนี่นั่นสังเกตไหมว่ามันมีพล็อตนี้บ่อยมากเลยแล้วหลายๆคนก็จะเข้าใจไปเองนะคะว่ามันเป็นพล็อตที่ฮิตในสหรัฐอเมริกาเฉยๆแต่ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆมันมีสาเหตุที่มันฮิตนะเพราะว่าในอเมริกาเนี่ยมันเคยมีโครงการล้างสมองมนุษย์จริงๆมาแล้วค่ะว่าแต่ไอโครงการที่ว่าเนี่ยมันล้างสมองมนุษย์ยังไงมันมียุคไหนแล้วไอที่ว่ามีเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ข่าวลือวันนี้เก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะไหนใครอยากไปเที่ยวกับวิวบ้าง Point View on Tour กลับมาแล้วค่ะวิวจะพาทุกคนไปตะลุยรัสเซียนะคะดินแดน2ทวีปที่บอกเลยว่าจะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจกับสถาปัตยกรรมที่ทั้งหรูทั้งใหญ่ทั้งอลังการบอกเลยว่าดูยังไงก็ตาค้างค่ะเพราะขนาดสถานีรถไฟใต้ดินเป็นกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวได้เลยทุกคนและทริปนี้เนี่ยนะคะเรามีสถานที่สุด Exclusive ที่วิวติดต่อไปล่วงหน้าแล้วจะพาทุกคนเข้าไปดูแบบไม่มีคนอื่นอยู่ด้วยเลยนะคะกรุ๊ปเราล้วนๆแปลว่าถ่ายรูปปังมากนอกจากนี้นะคะทริปนี้เราเน้นกินหรูอยู่ดีค่ะนอนโรงแรมระดับที่เอาไว้ใช้ต้อนรับผู้นำประเทศเก็บมิชลินสตาร์แล้วก็มีร้านอาหารที่ดีที่สุดติดอันดับโลกหลายปีซ้อนด้วยนะคะจะไปเที่ยวกันแบบจุกๆเลยค่ะบอกเลยว่าทริปนี้สนุกมีสาระและอร่อยมากๆอยากไปรัสเซียฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกับวิวณสถานที่จริงสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.pointviewontour.com ค่ะรีบติดต่อมานะช้าหมดอดค่ะวิวขอบอกทุกคนตั้งแต่ประโยคแรกตรงนี้เลยนะว่าคลิปนี้วิวไม่ได้คลิกเบสนะคะทุกคนโครงการลับล้างสมองมนุษย์เนี่ยมันเป็นโครงการที่เคยมีจริงๆแล้วก็มีในสหรัฐอเมริกาค่ะถามว่าวิวรู้ได้ยังไงวิวรู้เพราะว่าชาวอเมริกันอีกหลายต่อหลายคนก็รู้เหมือนกันค่ะคือเรื่องนี้มันเคยเป็นเรื่องลับแต่ว่ามันโป๊ะออกมาในช่วงทศวรรษที่ 1970 นะคะคือตอนนั้นเนี่ยมันมีหนังสือพิมพ์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาเขาออกมาแฉ CIA ค่ะซึ่งเป็นหน่วยงานลับของสหรัฐอเมริกาหน่วยงานแบบสืบราชการลับระหว่างประเทศอะไรเนี่ยนะที่วิวเคยเล่าถึงไปนี่แหละเขาแฉออกมาว่าCIA เนี่ยนะมีโครงการทดลองมนุษย์ที่มันผิดกฎหมายแล้วโครงการทดลองมนุษย์ตอนนั้นเนี่ยนะไม่ใช่โครงการเล็กๆแบบทำเลิกนะแต่เป็นโครงการที่ทำต่อเนื่องยาวนานหลาย10 ปีและใช้เงินไปหลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐเลยค่ะซึ่งแน่นอนว่าตอนที่แฉออกมาเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยคนในสังคมก็คุยกันใหญ่เลยว่าเฮ้ยไอโครงการนี้มันอะไรยังไงเอามนุษย์ไปทดลองทำไมจนกระทั่งเรื่องก็เปิดเผยมาทั้งหมดนะคะทีเนี้ยคำถามที่หลายๆคนน่าจะค้างอยู่ก่อนที่เราจะไปเล่าเรื่องว่ามันเผยมาได้ยังไงอะไรยังไงนะหลายคนน่าจะค้างอยู่ว่าและไอโครงการนี้มันทดลองกับมนุษย์ยังไงอะไรยังไงทำไมมันถึงกลายเป็นว่าชาวอเมริกันแบบประท้วงกันขนาดนี้แล้วก็แฉกันยับขนาดนี้นะโครงการล้างสมองมนุษย์ที่วิวกำลังจะเล่าถึงเนี่ยนะคะเป็นโครงการที่มีอยู่จริงในช่วงสงครามเย็นค่ะทุกคนซึ่งสงครามเย็นเนี่ยนะมันเป็นช่วงเวลาที่ก็เหมือนที่เราพูดมาหลายๆคลิปนั่นแหละมันเป็นช่วงเวลาที่อย่างว่ามากๆในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาตินะคะคือสงครามโลกครั้งที่1สงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเขายังทะเลาะกันแบบซัดกันตุ้มๆเธอมีอาวุธฉันมีอาวุธก็ยิงกันไปลงสนามรบลงอะไรกันไปแต่ในช่วงสงครามเย็นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่โอเคสงครามตัวแทนก็รบกันจริงอะไรกันจริงแต่ตัวประเทศหัวอย่างโซเวียตกับสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาแข่งกันในเรื่องของแนวคิดต่างๆค่ะคือเขากำลังพยายามเบ่งกล้าให้ชาวโลกดูว่าเฮ้ยฉันสหรัฐอเมริกาคือคนที่เจ๋งมากๆเธอควรจะมาเข้าโลกเสรีกับฉันนะส่วนโซเวียตก็เหมือนกันก็พยายามบอกว่าเฮ้ยโซเวียตเจ๋งกว่าต้องมาเข้ากับฉันนะดังนั้นทั้งสองฝั่งเนี่ยนะคะก็ไม่มีใครยอมอะไรกันทั้งสิ้นฝั่งนึงมีอะไรอีกฝั่งก็ต้องมีด้วยมันก็เลยเกิดการแข่งขันกันในหลายด้านมากๆเอาที่เห็นชัดๆที่ประกาศกันระดับโลกก็จะเป็นพวกเรื่องการแข่งขันทางอวกาศใช่ไหมที่เราเคยเล่าไปโซเวียตส่งคนออกไปอวกาศอเมริกาก็ต้องส่งบ้างเรียกได้ว่าใครทำอะไรอีกฝั่งก็ต้องมีน้อยหน้ากันไม่ได้นะแล้วหลายๆครั้งสิ่งที่ทำกันเนี่ยก็ไม่ได้ทำเพราะว่าอีกฝ่ายมีจริงๆด้วยแต่ทำเพราะว่ามีข่าวลือว่าอีกฝ่ายนึงมีคือแค่มีข่าวลือมาว่าฝั่งนี้มีปุ๊บฝั่งนี้ก็ต้องรีบทำทันทีประเด็นก็คือในช่วงเวลาที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ยมันมีข่าวลือออกมาจากฝั่งโซเวียตค่ะว่าโซเวียตเนี่ยกำลังทำโครงการลับโครงการนึงอยู่ซึ่งเป็นโครงการล้างสมองมนุษย์นะคือคำว่าล้างสมองมนุษย์ไม่ใช่พากมาแล้วเอาน้ำล้างหรืออะไรแต่มันคือโครงการทดลองที่เขาใช้เทคโนโลยีหรือว่ายาบางอย่างเนี่ยเข้าไปยุ่งกับสมองมนุษย์เพื่อปรับเปลี่ยนความคิดของมนุษย์คืออาจจะแบบใช้ยาใช้เทคโนโลยีเพื่อควบคุมจิตใจควบคุมสมองฟิลข่าวลือฝั่งโซเวียตเนี่ยก็จะประมาณว่าโซเวียตกำลังทดลองอยู่ว่าจะใช้อะไรดีนะในการควบคุมมนุษย์ให้ได้เช่นควบคุมว่าจากเดิมเนี่ยเชื่อแบบนี้ก็ล้างสมองแล้วให้กลายเป็นเชื่ออีกแบบนึงแทนหรือสะกดจิตให้ทำตามหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่งั้นก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเปลี่ยนความคิดแต่ว่าอาจจะเบลอๆแล้วก็เล่าความลับของตัวเองออก
มาหมดหรือความลับของรัฐบาลอีกฝั่งนึงออกมาหมดอย่างเงี้ยมันก็มีข่าวลือออกมาว่าฝั่งโซเวียตกำลังทดลองกับมนุษย์อยู่กำลังพยายามทำสิ่งนี้ให้สำเร็จพอมันมีข่าวลือมาจากฝั่งโซเวียตฝั่งอเมริกาก็หนาวๆร้อนๆแล้วว่าเฮ้ยฝั่งนั้นเขาจะทดลองมนุษย์เพื่อล้างสมองแล้วถ้าสมมติว่าเขาทดลองสำเร็จเขาล้างสมองมนุษย์ได้เขาจะทำให้คนเนี่ยหันไปมองว่าคอมมิวนิสต์ดีกว่าฝั่งเสรีหมดเลยหรือเปล่าคือฝั่งอเมริกาเขาเชื่อว่าฝั่งเสรีดีกว่า 100% นึกออกป่ะฝั่งคอมมิวนิสต์คือผิด 100% แต่ว่าถ้าสมมติมีใครสักคนเชื่อเรื่องว่าคอมมิวนิสต์เป็นสิ่งที่ดีหรือเห็นด้วยกับแนวทางคอมมิวนิสต์มันเป็นไปไม่ได้มันขัดตรรกะมนุษย์มันจะต้องโดนล้างสมองแน่ๆถึงเชื่อแบบนี้นะคะฝั่งอเมริกาก็ระแวงแบบระแวงมากเลยแล้วยิ่งในช่วงทศวรรษที่ 1940 เนี่ยนะมันมีรายงานของ CIA บอกว่าฝั่งโซเวียตเนี่ยกำลังผลิต LSD ออกมาเยอะมากๆซึ่ง LSD มันคือสารหลอนประสาทชนิดหนึ่งที่สมัยปัจจุบันนี้เอามาใช้เป็นยาเสพติดและยังไม่พอยังไปหาซื้อมาจากประเทศต่างๆอีกมันก็เลยยิ่งทำให้ฝั่งอเมริกาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะต้องเอาไอสารหลอนประสาทตัวเนี้ยเอาไปล้างสมองมนุษย์แน่ๆโอ้ยแย่แล้วฝั่งโซเวียตกำลังทดลองเกี่ยวกับสมองมนุษย์แล้วยิ่งช่วงสงครามเย็นเนี่ยความคิดคนมันก็ไม่เหมือนกันก็อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นี่แหละมันก็มีชาวอเมริกันบางคนที่อาจจะเชื่อในแนวทางคอมมิวนิสต์ในอะไรฝั่งรัฐบาลอเมริกันก็ยิ่งแบบเฮ้ยมันจะต้องโดนล้างสมองมาแน่ๆฉันรับไม่ได้ชาวอเมริกันต้องไม่คิดแบบนี้เอาว่าข่าวลือจริงไม่จริงไม่รู้แต่ฝั่งอเมริกาเชื่อไปแล้วไงดังนั้นเขาก็มองว่าโซเวียตมีโครงการนี้ฉันก็ต้องมีบ้างเขาก็เลยคิดโครงการลับขึ้นมาโครงการหนึ่งนะคะชื่อว่าโครงการ MK Ultra ซึ่งโครงการที่ว่านี่ก็อยู่ภายใต้หน่วยข่าวกรองอย่าง CIA นี่แหละในโครงการนี้ก็จะมีการวิจัยทั้งสารเคมีสารชีวภาพกัมมันตภาพรังสีแล้วก็พัฒนาสารเคมีต่างๆขึ้นมาโดยจุดมุ่งหมายก็คือต้องการจะเอามาควบคุมจิตใจมนุษย์นี่แหละค่ะทีนี้ถามว่าพอมีโครงการขึ้นมาแล้วเนี่ยนะคะ MK Ultra เนี่ยเขาพยายามจะล้างสมองมนุษย์ด้วยวิธีไหนก็ต้องบอกว่ามีตั้งแต่วิธีเบแบบพยายามจะสะกดจิตเอาเหรียญมาหมุนไปหมุนมาเหมือนกับที่เราเห็นในหนังนะคะไปจนกระทั่งถึงวิธีที่มันแอดวานซ์ไปกว่านั้นเช่นการทรมานค่ะแบบการใช้รังสีฉายเข้าไปเอาไฟช็อตการใช้ยาหรือว่าสารเคมีที่อาจจะทำให้เป็นอัมพาตได้ก็คืออะไรก็ตามที่เขามองว่าใช้ล้างสมองมนุษย์ได้เขาใช้หมดคือไม่ว่าจะสารหลอนประสาทจะทำร้ายร่างกายจะอะไรเขาใช้ทุกอย่างเลยนะคะคือถ้าสมมติว่าใครเคยดูซีรีส์ Stranger Things นะคะแล้วเห็นฉากที่เขาเอาเด็กที่มีพลังพิเศษมานั่งเก้าอี้แล้วแบบเอาคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากระตุ้นให้แบบว่าเกินขีดจำกัดตัวเองขึ้นไปปล่อยพลังออกมานั่นน่ะบอกเลยว่าฉากนั้นไม่เกินจริงค่ะทุกคนเพราะว่าโครงการ MK Ultra ก็คือทำแบบนั้นกับคนจริงๆเหมือนกันนะคะอย่างคนนึงเนี่ยเขาชื่อว่าไวตี้บัตเจอร์คนเนี้ยเขาเป็นหัวหน้าอดีตแก๊งอาชญากรรมแก๊งหนึ่งที่เขาเคยโดนจับแล้วก็ไปเป็นนักโทษนะทีเนี้ยเขาก็ออกมาเล่านะคะว่าประสบการณ์เขาเนี่ยเขาเคยเจอกับโครงการนี้มาก่อนคือในช่วงปี 1957 เนี่ยนะเขาถูกจับไปขังในเรือนจำหนึ่งแถวแอตแลนตาตอนนั้นเนี่ยก็มีคนมาแจ้งเขาบอกว่าเขาเนี่ยได้รับเลือกให้เป็นกลุ่มทดลองทางจิตอะไรบางอย่างคือไม่ได้มีทดลองอะไรมากมายนะแค่เรื่องทางจิตแต่ถ้าสมมติเข้าไปทดลองเนี่ยโทษก็จะเบาลงเขาก็ตกลงเลยสิแค่ทดสอบทางแบบจิตเภทอะไรอย่างนี้ใช่ปะปรากฏว่าเข้าไปถึงปึ้งเขาเนี่ยได้รับสาร LSD ต่อเนื่องทุกวันจะยาว1 ปีหรือเอาจริงๆก็อาจจะนานกว่านะโดยที่เขาไม่ได้รู้ตัวเลยว่า LSD เนี่ยมันเป็นสาร1คือสารเสพติดกับ2เลยคือมันทำลายระบบประสาทนะคะแล้วบอกเลยว่าเขาไม่ใช่คนเดียวที่โดนแบบนี้คนในเรือนจำแอตแลนตาคือโดนกันหลายคนมากทุกคนที่โดนก็คือจะอยู่ในภาวะตื่นตระหนกหวาดระแวงตลอดเวลาแล้ววันๆก็คือแบบเบื่ออาหารนั่งประสาทหลอนมองกำแพงห้องมองอะไรก็แบบเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนทรงไปหมดแล้วบางวันก็จะฝันร้ายแบบฝันร้ายหนักมากแล้วเป็นฝันร้ายที่น่ากลัวสุดๆอะอย่างเช่นนั่งอยู่ในห้องเนี่ยอยู่ดีๆก็เห็นเลือดไหลลงมาเต็มผนังห้องเห็นเพื่อนนักโทษคนอื่นกลายเป็นโครงกระดูกต่อหน้าก็คือพูดง่ายๆคือประสาทหลอนไปแล้วทุกคนแล้วนึกภาพว่าเราเจอเหตุการณ์นี้แล้วเห็นภาพแบบนี้บ่อยๆมันก็ไม่แปลกที่จะเป็นหนักขึ้นคือเรียกได้ว่าข้างในพังอะแล้วโครงการ MK Ultra เนี่ยนะไม่ได้ทำแค่กับนักโทษที่แบบสมัครใจอย่างเดียวนะคะแต่มันมีโปรเจกต์หนึ่งชื่อว่า Midnight Climax ซึ่งโครงการนี้มันคือการแบบว่าใช้ LSD ร่วมกับการล่อลวงเหยื่อที่เป็นผู้ชายมาเข้าโครงการแบบว่าทดสอบโดยไม่รู้ตัวอารมณ์ประมาณว่าส่งผู้หญิงไปที่เป็นโสเภณีนะคะไปแล้วก็ไปหาลูกค้าแล้วในระหว่างที่ลูกค้ากำลังใช้บริการอยู่ก็แบบวางยา LSD ให้กับลูกค้าแล้วในระหว่างนั้นก็แอบติดกล้องติดอุปกรณ์ต่างๆไปเพื่อดูว่าปฏิกิริยาหลังจากโดนวางยาจะเป็นยังไงถ้าไปหลอกถามนู่นหลอกถามนี่จะบอกไหมเอาง่ายๆคือเหมือนทดลองเพื่อซ้อมก่อนว่าถ้าสมมติว่าวิธีนี้ใช้ได้ผลน่ะจะเอาไปใช้เป็นการสอบสวนอีกทีนะคะแต่เปลี่ยนจากการสอบสวนในห้องมืดเป็นการสอบสวนในม่านรูดอะแล้วบอกเลยว่าการทดสอบใน MK Ultra เนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบมากทั้งที่เหยื่อรู้ตัวทั้งที่เหยื่อไม่รู้ตัวแล้วหลายๆคนก็คือไม่รู้ตัวไงก็หลอนแล้วก็แบบฉันเป็นอะไรหลอนจนถึงขั้นแบบก็มีเหมือนกันนะอย่างเคสนึงที่ดังมากๆเลยก็จะเป็นเคสของนักวิทยาศาสตร์พลเรือนที่อยู่ในกองทัพคนนึงมีวันนึงเนี่ยอยู่ดีๆคนนี้เขาก็พลัดตกจากที่สูงแล้วก็ลงมาตุยแบบไม่ได้มีเหตุอะไรมาก่อนอะตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็สรุปกันแล้วบอกว่าแน่นอนจัดการตัวเองแน่นอนนะคะแต่ครอบครัวเนี่ยไม่เชื่อค่ะคิดว่ายังไงก็ต้องฆาตกรรมแน่ๆก็สืบสวนสอบสวนกันไปเป็น10 ปีปรากฏว่าเฉลยออกมาก็คือคนนี้น่าจะเป็นหนึ่งในเคสทดลองของ MK Ultra
Ultra คือ CIA เนี่ยน่าจะเอา LSD เนี่ยไปใส่เครื่องดื่มเขาก็เลยหลอนแล้วก็กระโดดออกนอกหน้าต่างไปนะคะเนี่ยครอบครัวคือกัดไม่ปล่อยนะคะพยายามจะฟ้องแต่ว่าเมื่อปี 2013 เนี่ยถูกยกฟ้องไปเพราะว่าแบบคดีหมดอายุความแล้วก็มีการพยายามจะให้ยอมความกันอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยทำได้แค่ว่าได้เปลี่ยนสาเหตุการตายจากเดิมที่บอกว่าน่ะเป็นว่าไม่ทราบสาเหตุค่ะอันนี้ไม่ใช่เคสที่เลวร้ายที่สุดนะต้องบอกว่ามันยังมีเคสที่แบบเฮ้ยคิดได้ไงทำแบบนี้ได้ไงอีกเยอะเลยเช่น CIA เนี่ยเอาเงินไปสนับสนุนให้กับพวกมหาวิทยาลัยต่างๆบอกว่าให้ไปหากลุ่มทดลองมาอะไรมาซึ่ง CIA เนี่ยไม่ได้ให้ตรงๆแต่ว่าไปจัดตั้งมูลนิธิอีกทีนึงแล้วให้มูลนิธิเนี่ยเอาเงินไปฟันเรื่องการวิจัยเรื่องอะไรนะคะทีนี้พอมันมีงานวิจัยเกิดขึ้นมันก็ต้องมีคนอาสาสมัครมาใช่ไหมเพื่อมาเป็นตัวทดลองคนตัวทดลองเนี่ยเขาก็คิดว่าเอามหาลัยเป็นคนจัดมันก็น่าจะปลอดภัยน่าจะไม่มีอะไรก็สมัครกันเข้ามาเต็มเลยเพราะเขาคิดว่าเขาเป็นตัวทดลองเนี่ยจะได้เป็นประโยชน์กับสังคมก็เหมือนคนแบบสมัครไปทดลองยาพวกยาต้านมะเร็งยานู่นยาเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาทำประโยชน์ให้กับสังคมปรากฏว่าคนพวกนี้ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นโครงการของ CIA แล้วตัวเองจะไปโดนอะไรแล้วตัวเองเนี่ยไปทำวิจัยเรื่องอะไรกันแน่ฟังแค่นี้เราก็รู้สึกไม่โอเคแล้วใช่ปะแต่เรื่องนี้มันไม่ได้มีแค่เท่านี้ทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้เกิดแค่กับในสหรัฐอเมริกาอย่างเดียวเขายังไปสร้างค่ายกักกันเพื่อทดสอบเรื่องพวกนี้ในทางยุโรปแล้วก็เอเชียตะวันออกอีกนะคะโดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นเยอรมันแล้วก็ฟิลิปปินส์เนี่ยมีค่ายกักกันเรื่องนี้เลยฟังดูคุ้นๆไหมโมเดลนี้มันแบบอย่างกับค่ายกักกันนาซีเพราะว่าตอนนาซีเนี่ยมันก็มีการทดลองกับมนุษย์เหมือนกันหรือว่าตอนสมัยญี่ปุ่นแบบสงครามโลกครั้งที่2ก็มีการทดลองกับมนุษย์เหมือนกันนะคะเราจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยช่วงสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมันโหดร้ายจริงแต่มันทำให้เราเข้าใจกายวิภาคมนุษย์ขึ้นเยอะเลยเพราะว่านาซีไปทดลองโดยที่ไม่สนใจมนุษยธรรมอะไรนั่นแหละแล้วสาเหตุที่มันฟังดูคล้ายกันเนี่ยก็เพราะว่าอเมริกาไปเอาผลการทดลองเก่าของพวกนาซีของพวกอะไรเอามาศึกษามาวิจัยต่อนี่แหละค่ะแล้วตัวทดลองที่เอามาใส่ค่ายกักกันเนี่ยนะก็อารมณ์ประมาณว่าเวลา CIA ไปจับใครที่มองว่าแบบอันนี้เป็นฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยนะหรือว่าสงสัยว่าใครเป็นคอมมิวนิสต์ในประเทศพวกนี้เนี่ยนะ CIA เขาก็จะไปจับมาแล้วก็โยนเข้าไปในค่ายกักกันไปเป็นตัวทดลองนี่แหละค่ะคำถามคือไอ้คนนั้นอะเป็นฝ่ายตรงข้ามจริงหรือเปล่าแล้วเป็นคอมมิวนิสต์จริงหรือเปล่าหรือเป็นแค่คนที่โดนแบบปรักปรำว่าเป็นคอมมิวนิสต์นะคะแล้วต่อให้เขาเป็นคอมมิวนิสต์จริงๆเขาก็ไม่ควรจะต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้นึกออกปะมันก็เป็นแค่อีกแนวคิดหนึ่งที่แตกต่างกันเฉยๆอะแต่ว่าในช่วงสงครามเย็นเนี่ยพอคุณเป็นคอมมิวนิสต์คือไม่ได้ไงคอมมิวนิสต์คือผิด100%คือต้องฆ่าคุณต้องแบบว่าจับไปทรมานจับไปอะไรนะคะดังนั้นต้องบอกว่าเคสเนี้ยของ CIA เนี่ยนะคะก็คือเลวร้ายไม่ได้ต่างจากแบบค่ายกักกันยิวของพวกนาซีอะไรสมัยก่อนเลยแล้วที่อเมริกากล้าทำขนาดนี้เนี่ยนะคะก็เพราะว่าในช่วงทศวรรษที่ 1950 เนี่ยพวกประเทศเหล่านี้ยังอยู่ภายใต้อิทธิพลของอเมริกาอยู่ไงดังนั้นอเมริกาจะทำอะไรก็ได้นะคะปรากฏว่า CIA เนี่ยนะคะเขาก็ทำโครงการนี้มาเรื่อยๆปิดประชาชนเอาไว้เพราะรู้ว่าถ้าเรื่องออกไปในประชาชนต่อต้านแน่ๆคือมันผิดศีลธรรมมากเกินไปสิทธิมนุษยชนอะไรไม่ต้องเหลือนะดังนั้นเขาก็ปิดมานะคะตั้งแต่ปี 1953 ไล่มาเรื่อยๆทำไปปรากฏว่าในปี 1973 เนี่ยนะคะเกิดคดีใหญ่ของอเมริกานะคะก็คือคดีวอเตอร์เกตค่ะทุกคนที่วิวเคยเล่าถึงไปตอนนั้นเนี่ยมันมีการล้วงข้อมูลทางการเมืองกันเกิดขึ้นเพื่อแบบช่วยให้ประธานาธิบดีได้เป็นประธานาธิบดีต่อประเด็นก็คือไอ้คนที่ทำเนี่ยดันเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับทั้ง FBI แล้วก็ CIA นะคะมันก็เลยทำให้หน่วยงานข่าวกรองต่างๆของสหรัฐอเมริกาตอนนั้นน่ะถูกตั้งคำถามเยอะมากประชาชนก็สงสัยกันใหญ่ว่าเอ้ยอะไรยังไงไหนทำอะไรไว้อีกนอกจากเรื่องนี้รัฐบาลตอนนั้นก็พยายามจะเข้าไปตรวจสอบนะคะว่าไหนหน่วยข่าวกรองอะไรใครทำยังไงอะไรบ้างที่มันผิดปกติซึ่งจริงๆแล้วองค์กรพวกนี้คืออำนาจเยอะมากทำอะไรไว้เยอะมากบางเรื่องรัฐบาลก็รู้บางเรื่องก็ไม่รู้ประชาชนรู้บ้างไม่รู้บ้างอะไรมั่วไปหมดนะคะทีนั้นถ้าใครจำคลิปวอเตอร์เกตได้ก็จะรู้ว่าสักพักหนึ่งหลังจากสอบสวนมาไอ้คดีวอเตอร์เกตมันก็แดงขึ้นมาประมาณว่าไอ้ที่สงสัยกันนะทำจริงพอวอเตอร์เกตมันแดงขึ้นมาแปลว่าโครงการอื่นก็เหมือนจะไม่รอดแล้วใช่ไหมดังนั้นนะคะผอ CIA ยุคนั้นน่ะก็เลยสั่งปิดโครงการ MK Ultra ไปด้วยเลยเพราะว่ากลัวว่าจะโดนขุดแล้วก็พยายามแบบทำลายเอกสารทำลายหลักฐานอะไรต่างๆไปหมดคือฝั่ง CIA กลัวมากว่าถ้าเรื่องนี้หลุดออกไปให้สาธารณชนรู้นะภาพลักษณ์ CIA คือไม่เหลือแน่ๆถามว่าทำลายหลักฐานไปแล้วรอดไหมไม่รอดจ้าเพราะว่าอีก1 ปีถัดมาเท่านั้นแหละเรื่องมันก็หลุดออกมาแล้วทีเนี้ยพอข่าวมันออกมาประชาชนก็คือกรี๊ดแตกกันหมดนะคะแบบไม่มีใครยอมเลยจนรัฐบาลของสหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องแบบจัดหน่วยขึ้นมาเพื่อสอบสวนสืบสวนเรื่องพวกนี้โดยเฉพาะแล้วก็ไม่ใช่แค่สืบกันเองแล้วนะตอนนี้ต้องร่วมมือกับหน่วยงานอื่นด้วยเพื่อความโปร่งใสทั้ง CIA ทั้ง FBI ทั้งหน่วยข่าวกรองสหรัฐอเมริกาก็คือโดนสอบกันยับประเด็นคือพอไปสืบไปจริงๆเนี่ยก็ดันเจอเอกสารของโครงการ MK Ultra เข้านะคะแล้วไม่ใช่เจอแค่ 3-4 ฉบับนะเขาเจอไปทั้งหมด 20,000 ฉบับแปลว่าโครงการนี้มันเป็นโครงการที่ใหญ่มากๆขนาดที่ว่าทำลายหลักฐานทำลายเอกสารไปแล้วเนี่ยมันยังเหลือแค่เศษที่แบบทำลายไม่หมดอยู่ 20,000 ฉบับทุกคนแล้วพอยิ่งข้อมูลหลุดคนก็ยิ่งขุด
ขุดนะคะจนกระทั่งตอนหลังเนี่ยมีนักข่าวคนนึงเขาก็รวบรวมเรื่องพวกนี้แล้วก็เขียนเป็นหนังสือเล่มนึงหนังสือเล่มนั้นเนี่ยก็คือเปิดเผยเรื่องราวของ CIA ที่ไม่เคยได้เปิดเผยมาก่อนแล้วในหนังสือเนี่ยก็คือไม่ได้เต้าขึ้นมาแบบมั่วซั่วนะแต่เอาเนื้อหาข้อมูลมาจากอดีตคนของ CIA คนนึงแล้วคนนี้เป็นอดีตหัวหน้าโครงการ MK Ultra ด้วยค่ะดังนั้นข้อมูลลึกเลยแหละใดๆก็ตามนะหลังจากที่โครงการ MK Ultra ถูกแฉขึ้นมาเนี่ยเจอรัลฟอร์ดที่เป็นประธานาธิบดีสมัยนั้นเนี่ยนะคะก็เลยออกคำสั่งฝ่ายบริหารฉบับแรกที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข่าวกรองค่ะบอกว่าห้ามทดลองยาในมนุษย์เด็ดขาดยกเว้นว่าจะได้รับการยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วก็มีพยานที่แบบเป็นคนไม่เกี่ยวข้องเนี่ยมาเป็นพยานด้วยนะว่ายินยอมจริงๆส่วนฝั่ง CIA เนี่ยนะตอนแรกก็พยายามเลี่ยงแบบปฏิเสธความรับผิดชอบไปอะไรไปแต่สุดท้ายก็ปฏิเสธได้ไม่พ้นนะคะใครที่เป็นเหยื่อไปยื่นฟ้องไปอะไร CIA ก็ต้องชดเชยไปค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับโครงการล้างสมองมนุษย์ที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ผู้ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะและพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะจริงๆต้องบอกว่านอกจากโครงการ MK Ultra เนี่ยนะมันมีโครงการอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลยนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยสงครามเย็นแล้วแต่ละโครงการก็คือแบบเอาจริงมันมีทั้งอันที่แบบ make sense และอันที่ไม่ make sense นะอย่างอันที่ไม่ make sense เนี่ยก็ได้ยินว่าฝั่งโซเวียตมีพลังจิตไงฝั่งอเมริกาก็ทำโครงการขึ้นมาเลยชื่อโปรเจกต์ Bluebird แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นโปรเจกต์ Artichoke นะคะโปรเจกต์เนี้ยคือโปรเจกต์ที่เขาจะทดลองว่าเราสามารถควบคุมจิตใจมนุษย์คนหนึ่งให้ไปลอบสังหารใครโดยที่ไม่เต็มใจได้หรือเปล่านะฟังดูก็แบบงงนิดนึงนะแต่ว่าโครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการที่พัฒนากลายมาเป็น MK Ultra ในอนาคตนั่นเองค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ